ในวาระที่2เป็นรับทราบรายงานประจำปีของคณะกรรมการซึ่งผลการดำเนินงานรวมทั้งข้อมูลต่างๆของธนาคารในรอบปี 2556 ปรากฏอยู่ในรายงานประจำปีที่ได้จัดส่งในรูปแบบซีดีลอมให้แก่ท่านผู้ถือหุ้นแล้วพร้อมกับหนังสือบอกกล่าวนัดประชุมนะคะสำหรับท่านผู้ถือหุ้นที่ต้องการรายงานประจำปีในฉบับที่เป็นรูปเล่มสามารถขอรับได้ที่ด้านหน้าของห้องประชุมนี้ค่ะความเห็นของคณะกรรมการธนาคารต่อวาระนี้เห็นสมควรนำเสนอที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อรับทราบรายงานผลการดำเนินงานรวมทั้งข้อมูลต่างๆของธนาคารในรอบปี 2556 ค่ะครับวาระนี้นะครับถ้าท่านผู้ถือหุ้นมีคำถาม ผมจะขอเชิญคุณโนริโกโตะเป็นผู้นำเสนอสรุปผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็ข้อมูลทางการเงินที่สำคัญโดยคุณดวงดาววงพินิจกฤษประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านการเงินจะเป็นผู้แปลภาษาไทยแล้วขณะเดียวก็เติมข้อมูลในเชิงลึกให้ท่านทราบด้วยครับเชิญMay I Thank you Mr. Chairman สวัสดีครับ and welcome to our annual general meeting of shareholders today Krungsri is a universal bank and ranked number 5 in Thailand in terms of assets, loans and deposit. We aim to be safe and sound with a well-balanced business portfolio, having retail segment account for 50% of our loan book, while the remaining half for commercial lending. As of the end of March, our market capitalization stands at 228 billion baht. ขอบพระคุณท่านประธานแล้วก็ขอกล่าวต้อนรับท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้ปัจจุบันนี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นธนาคารที่ให้บริการครบวงจรและก็มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ5ของระบบธนาคารไทยในด้านของสินทรัพย์สินเชื่อแล้วก็ในแง่ของเงินรับฝากเป้าหมายของเราก็คือการดำรงความสมดุลและความมั่นคงของโครงสร้างสินเชื่อสิ้นสุดเดือนธันวาคม 2556สัดส่วนสินเชื่อเพื่อรายย่อยของธนาคารอยู่ที่ 50% ในขณะที่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและธุรกิจขนาดใหญ่อยู่ที่ 24 และ 26% ตามลำดับณสิ้นเดือนมีนาคมปีนี้มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของธนาคารอยู่ที่ 228,000 ล้านบาทซึ่งนับเป็นขนาดแรงค์ที่อันดับ 14 ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยOur asset growth has been dynamic for the past 5 years, and in 2013, our asset grew by 10%. Although we took a prudent provision of 2.6 billion baht in 2013 to protect ourselves from the events of economic slowdown, the Board of Directors decided to maintain the dividend per share at a rate of 0.8 baht, the same as in 2012. Our dividend payout ratios have been averaging above 30%, which is in line with our stated dividend policy of paying out not less than 30% of bank's consolidated net profit.พัฒนาการที่สำคัญถ้าเราดูในช่วง5 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าการเติบโตของสินทรัพย์ของธนาคารได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับและในปี 2556 ที่ผ่านมาสินทรัพย์ของธนาคารมีอัตราส่วนการเติบโตอยู่ที่ 10% ถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาธนาคารจะได้ตัดสินใจที่จะตั้งสำรองพิเศษเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเงินประมาณ 2,600 ล้านบาทเพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งและรองรับวัฏจักรธุรกิจและเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทางคณะกรรมการของธนาคารได้ตัดสินใจที่จะคงระดับการจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นอยู่ที่80 สตางค์ต่อหุ้นซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่ทางธนาคารมีการจ่ายไปในปี 2555 นโยบายการจ่ายปันผลของธนาคารในช่วงปีที่ผ่านมาเรามีการจ่ายเงินปันผลในอัตราส่วนมากกว่า30%ของกำไรซึ่งอัตราส่วนนี้สอดคล้องกับนโยบายการจ่ายเงินปันผลของธนาคารซึ่งระบุไว้ว่าการจ่ายเงินปันผลจะไม่ต่ำกว่า30%ของกำไรของงบการเงินรวม
Loan growth averaged 11% in the past 5 years, and in 2013, 13.7% loan growth has been achieved, representing 15% growth in retail, 15% growth in corporate, and 9% growth in SME segments, respectively. Our deposit also grew in line with our loan growth. Despite a very competitive environment for deposit gathering last year, deposit grew 11% and our total funding grew 12% in 2013. Our low-cost deposit, what we call CASA, to total deposit stood at 53% as of December 2013. คราวนี้เรามาดูกันในแง่ของการเติบโตของสินเชื่อในช่วงปีที่ผ่านมา5ปีที่ผ่านมาจะพบว่าอัตราส่วนการเจริญเติบโตของเงินให้สินเชื่อของกรุงศรีจะอยู่ที่อัตราประมาณ 11% และในปีที่ผ่านมาปี 2556 อัตราการเจริญเติบโตของสินเชื่ออยู่ที่ 13.7% นี้ถ้าเรามาดูในรายละเอียดเราจะพบว่าสินเชื่อมีการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ครอบคลุมในทุกกลุ่มธุรกิจสะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์การกระจายความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจของธนาคาร 13.7% นี้ประกอบไปด้วยถ้าเราดูในสัดส่วนของสินเชื่อเพื่อลูกค้ารายย่อยจะพบว่ามีการเติบโตถึง 15.4% สินเชื่อเพื่อธุรกิจขนาดใหญ่จะเติบโตประมาณ 15%แล้วก็ในส่วนของสินเชื่อธุรกิจลูกค้าธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจะเติบโตอยู่ที่ประมาณ 9% ในส่วนของเงินรับฝากเองนั้นก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและก็สอดคล้องกับการเติบโตของสินเชื่อปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นปีที่มีการแข่งขันกันอย่างสูงในแง่ของการระดมเงินฝากแต่อย่างไรก็ตามกรุงศรีก็ยังสามารถระดมเงินฝากแล้วก็มีอัตราเติบโตได้สูงถึง 11% ถ้าเราดูเงินรับฝากรวมถึงตัวแรกเงินและหุ้นกู้เราจะพบว่าอัตราส่วนการเติบโตอยู่ที่ 12% ในปีที่ผ่านมาในส่วนของสัดส่วนที่เราเรียกว่าเป็นเงินบัญชีกระแสรายวันและออมทรัพย์หรือที่เราเรียกย่อๆว่าคาซ่าก็จะซึ่งเป็นสัดส่วนตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าต้นทุนการเงินของธนาคารจะสูงหรือต่ำเพราะปกติแล้วคาซ่าเนี่ยต้นทุนจะต่ำกว่าเงินรับฝากปกติในสัดส่วนตรงนี้เนี่ยเมื่อสิ้นปีที่แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มสัดส่วนตรงนี้สูงขึ้นถึง 53% Now, if we look at the profitability of Krungsri Group, a couple of things stand out. One, our net interest margin, NIM, has always been the highest in the Thai banking industry in the past 4 years, keeping it around 4.5%. This is largely due to our strict match funding discipline we have. Two, we also have focused in diversifying our source of income, especially focusing in the fees and service income. The contribution of non-interest income improved significantly from 2009 to 2013, and last year, the fees and service income grew by 14.3%. คราวนี้ถ้าเรามาดูเรื่องของความสามารถในการทำกำไรของกรุงศรีกรุ๊ปเราจะพบว่ากรุงศรีกรุ๊ปมีจุดเด่นหลายๆประการแต่ในที่นี้เราจะขอกล่าวถึง2ประการหลักๆประการแรกก็คือในเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิจะพบว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา4ปีกรุงศรีกรุ๊ปมีอัตราส่วนต่างของดอกเบี้ยสุทธิสูงที่สุดในอุตสาหกรรมธนาคารของประเทศไทยเราสามารถรักษาระดับส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยสุทธิได้อยู่ที่ระดับประมาณ 4.5% ซึ่งการที่เราสามารถรักษาระดับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยได้ในระดับที่สูงนี้หลักๆมาจากการที่เรายึดมั่นในนโยบายการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราดอกเบี้ยหรือเรียกว่า match funding กล่าวคือถ้าเรามีเงินให้สินเชื่อระยะยาวเราก็จะพยายามระดมเงินทุนระยะยาวเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยที่เราระดมทุนสอดคล้องกับรายได้ที่เราจะได้รับจากสินเชื่อที่เราปล่อยในระยะยาวจากการที่เรายึดมั่นในนโยบายดังกล่าว
สามารถทำให้ธนาคารลดความเสี่ยงจากการผันผวนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยได้นี่ก็เป็นเหตุผลข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือทางกรุงศรีกรุ๊ปเนี่ยเราได้เน้นที่จะกระจายแหล่งของรายได้ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของค่าธรรมเนียมและค่าธรรมเนียมและการให้บริการในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2552 ถึง 2556 จะพบว่าการเติบโตของรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยของธนาคารเติบโตขึ้นอย่างมากในปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2556 การเติบโตสูงถึงระดับ 14.3% Although we still continue to make investment to strengthen our capability and capacity for growth in the future, we still manage to cap the cost-to-income ratio at lower than 50%. And if we look at the operating profit before provision and tax, PPOP, it increased by 14.8%. Key drivers for this performance were our higher net interest income resulting from strong loan growth, robust fees and service income growth, and improved efficiency. ถึงแม้ว่าทางกรุงศรีกรุ๊ปจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความสามารถในการแข่งขันการลงทุนของเราในปีที่ผ่านมาเพื่อมุ่งเน้นในการสร้างเสริมและเพิ่มความสามารถในการให้บริการแก่ลูกค้าของเราและรองรับการเติบโตในอนาคตแต่ถึงแม้เราจะมีการลงทุนในจำนวนเงินที่ผ่านมามากพอสมควรเราก็ยังสามารถที่จะรักษาอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ของเราในระดับที่ต่ำกว่า 50% ถ้าเราดูกำไรจากการดำเนินงานของกรุงศรีกรุ๊ปเราจะพบว่าอัตราส่วนการเติบโตของกำไรจากการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาเพิ่มสูงถึง 14.8% ซึ่งปัจจัยหลักที่มีส่วนผลักดันให้มีการเติบโตในเรื่องของกำไรจากการดำเนินงานในส่วนนี้ก็คืออันดับแรกการที่เรามีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่สูงขึ้นจากการที่เรามีการเติบโตในส่วนของสินเชื่อส่วนที่สองก็คือเรามีรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องและส่วนที่สามรวมไปถึงการที่เราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการรายได้และค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง While we have been growing our performing loans at the rate of 13%, the non-performing loans have been decreasing at a significant rate over the past 5 years. Key points for the improvement in our asset qualities include prudent underwriting policies and practices, and active sales and workout of these non-performing loans. However, we started to see an increase in non-performing loans at the end of 2013 due to the slowdowns in Thai economy, and we will keep these points and remain vigilant as we go through 2014. ในส่วนของสินเชื่อถ้าเราดูแยกกันระหว่างสินเชื่อที่มีคุณภาพและสินเชื่อด้อยคุณภาพเราจะพบว่าในปีที่ผ่านมาทางกรุงศรีกรุ๊ปมีการเติบโตของสินเชื่อที่มีคุณภาพในอัตราส่วนร้อยละ 13ในขณะที่สินเชื่อด้อยคุณภาพในระยะเวลา5ปีที่ผ่านมามีการลดลงเป็นลำดับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพของสินทรัพย์รวมไปถึงปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ปัจจัยข้อแรกก็คือเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อที่ระมัดระวังรอบคอบแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือความสามารถที่จะบริหารจัดการในการขายสินเชื่อด้อยคุณภาพแล้วก็ความสามารถในการที่จะจัดการลดสินเชื่อด้อยคุณภาพลงอย่างไรก็ตามถ้าเรามองสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ณปัจจุบันที่เริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งในปีนี้เราจะพบว่าเศรษฐกิจในประเทศมีการชะลอตัวลงซึ่งการนี้ทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าในปีนี้เราจะคาด
ว่าจะเห็นสินเชื่อด้อยคุณภาพจะมีสัดส่วนที่สูงขึ้นดังนั้นปัจจัยสำคัญแล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทางกรุงศรีกรุ๊ปยังต้องดำเนินการต่อไปก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องความเสี่ยงและความระมัดระวังรอบคอบ As a result of counter-cyclical provision booked in 2013, our net profit stood at 12 billion bahts, or 18% decrease from 2012. Meanwhile, our capital position remains adequate with the BIS ratio at 14.7% with 10.2% Tier 1 capital. We believe our current level of capital is sufficient to facilitate growth of our business for the next few years. ในปีที่ผ่านมาสืบเนื่องมาจากการตั้งสำรองพิเศษเพื่อรองรับวัฏจักรธุรกิจและเศรษฐกิจขาลงที่ธนาคารได้ตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเงินประมาณ 2,600 ล้านบาททำให้กำไรสุทธิของธนาคารปิดที่ประมาณ 12,000 ล้านบาทในปีที่แล้วหรือถ้าเปรียบเทียบกับปี 2555 จะพบว่ามีการลดลงประมาณ 18% อย่างไรก็ตามถ้าเราดูที่เงินกองทุนของธนาคารเราจะพบว่าธนาคารยังมีอัตราส่วนเงินกองทุนที่แข็งแกร่งภายใต้มาตรฐาน BIS Basel III อยู่ที่ 14.7% ซึ่งถ้าดูในรายละเอียดจะพบว่ากองทุนขั้นที่ 1 จะอยู่ในระดับที่ 10.2% กรุงศรีเราเชื่อว่าด้วยอัตราส่วนเงินกองทุนที่แข็งแกร่งดังกล่าวจะสามารถทำให้ธนาคารและกรุงศรีกรุ๊ปสามารถที่จะตอบสนองต่อการเติบโตของสินเชื่อแล้วก็ธุรกิจในระยะเวลา 2-3 ปีข้างหน้า Now, I would like to end my presentation with 3 more slides looking into 2014. Given the slowdown in the economy in the first quarter so far, our loan growth target will be in the range of 7 to 9% for 2014. We see the 9% growth target as an upper limit for us. Prudent risk management and risk mitigation will be one key focus for Krungsri in 2014, and we will focus on stringent underwriting, rigorous portfolio management, and well-executed collection strategies. ในลำดับต่อไป2 สไลด์ที่เหลือจะขอกล่าวถึงเป้าหมายในปี 2557 สืบเนื่องมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมากรุงศรีกรุ๊ปเราคาดการณ์ว่าอัตราส่วนการเจริญเติบโตของสินเชื่อน่าจะอยู่ในอัตราส่วนราวๆ 7-9% โดยถ้าเราทำได้ 9% เนี่ยจะเป็นอัตราส่วนที่เราคิดว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนอกเหนือจากนี้แล้วการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยความรอบคอบและการบริหารจัดการและบรรเทาความเสี่ยงก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราให้ความสำคัญในปี 2557 ปัจจัยแล้วก็ในส่วนที่เราจะมุ่งเน้นในปี 2557 เราจะประกอบไปด้วยส่วนที่ 1 การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเราจะทำด้วยความรอบคอบและเคร่งครัดในส่วนข้อ 2 การบริหารจัดการสินเชื่อเราจะเพิ่มความเข้มงวดและรัดกุมมากขึ้นและในส่วนที่ 3 เราจะให้ความสำคัญกับกลยุทธ์การติดตามเร่งรัดและการเก็บหนี้ These are some of the awards Krungsri received during 2013, which we are really proud of. In 2014, we would like to keep the strengths of Krungsri, for instance, committed to good corporate governance, creating a best place to work for our employees so that we can again receive these awards in 2014. ในปี 2556 ที่ผ่านมากรุงศรีได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จมากมายอยากจะขอกล่าวถึง2 รางวัลเป็นพิเศษเนื่องจากกรุงศรีกรุ๊ปเราให้ความสำคัญกับเรื่องของธรรมาภิบาลแล้วก็การให้ความสำคัญกับพนักงานของกรุงศรีกรุ๊ป
เพราะว่าธรรมาภิบาลเป็นเรื่องที่สำคัญและเรื่องที่ดีที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งขององค์กรนอกเหนือจากนี้แล้วพนักงานก็ถือเป็นทรัพยากรที่มีค่าซึ่งจะสามารถช่วยผลักดันให้องค์กรมีความเจริญเติบโตต่อไปได้ในอนาคตเป็น2 รางวัลที่เรามีความภาคภูมิใจ Now, I would like to close my presentation with this last slide. In 2014, we will be integrating Bangkok branch of BTMU into Krungsi platform. With the integration of BTMU's Bangkok branch, we can capture a quick win from the combined entity. The expansion into Japanese corporate clients operating in Thailand will bring Krungsi many benefits other than just booking new loans, but such as access to supply chain opportunities to earn fee income and an opportunity to tap into employees of these Japanese companies to provide payroll account services. For the midterm aspiration, we hope to achieve the objective of building a strong foundation for Krungsi to become a hybrid global local bank in a leading position in Thailand as well as in the greater Mekong region and capture growth opportunities in Asia. Thank you very much for your attention, and we would like to ask for continuous support from our shareholders. Thank you again. ในปี 2557 ธนาคารจะทำการควบรวม BTMU สาขากรุงเทพเข้ามาสู่กรุงศรีซึ่งในส่วนนี้เราจะพยายามที่จะควบรวม2 องค์กรนี้เข้าด้วยกันแล้วก็จะให้สร้างความมั่นใจได้ว่าการควบรวมนี้จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพนอกเหนือจากนี้แล้วก็จะสร้างผลกระทบต่อลูกค้าให้น้อยที่สุดการควบรวมBTMU สาขากรุงเทพเข้ามาที่กรุงศรีจะสามารถเสริมสร้างผลประโยชน์ต่างๆให้กรุงศรีได้มากการที่กรุงศรีสามารถที่จะขยายฐานลูกค้าไปที่ลูกค้าญี่ปุ่นซึ่งดำเนินกิจการในประเทศไทยจะสามารถช่วยทำให้กรุงศรีมีผลประโยชน์ต่างๆนอกเหนือไปจากการให้สินเชื่อยกตัวอย่างเช่นกรุงศรีกรุ๊ปจะสามารถเพิ่มรายได้ค่าธรรมเนียมจากการให้บริการเกี่ยวกับด้านของซัพพลายเชนเปิดโอกาสให้กรุงศรีกรุ๊ปสามารถที่จะเข้าถึงพนักงานของบริษัทต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่จะให้บริการในเรื่องของเพโรหรือว่าบัญชีเงินเดือนในส่วนของความมุ่งมั่นในระยะกลางที่ทางกรุงศรีต้องการที่จะดำเนินการให้ประสบความสำเร็จก็คือทางกรุงศรีจะต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งในแง่ของรากฐานของกรุงศรีเองเพื่อจะสามารถทำให้กรุงศรีกลายเป็นธนาคารไทยที่ผสมผสานระหว่างความเป็นสากลระดับโลกเข้าสู่ความเป็นไทยแล้วก็จะสามารถนำพากรุงศรีไปเป็นธนาคารชั้นนำในประเทศไทยรวมไปถึงธนาคารชั้นนำในภูมิภาคแม่โขงและเปิดโอกาสให้ธนาคารสามารถที่จะเข้าไปทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นในเอเชียสุดท้ายนี้คุณโนริต้องการที่จะกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็เราเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านตลอดไปขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะมีผู้ถือหุ้นท่านใดประสงค์จะสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นในวาระนี้หรือไม่คะขอไมโครโฟนด้านหน้าด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ขอไมโครโฟนให้สุภาพสตรีด้านหน้าด้วยค่ะจะขอกล่าวชื่นชมทางแบงก์กรุงศรีค่ะจากการที่ทุกวันนี้ค่ะทางสังคมเรานี่ให้การตื่นตัวในเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันกันอย่างมากในตลาดทุนไทยเราเองก็เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นว่าทางสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัททุนไทยค่ะหรือ IOD ได้มีการจัดตั้งโครงการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาและทางแบงก์กรุงศรีก็ได้ร่วมในโครงการนี้ด้วยค่ะแล้วแบงก์กรุงศรีก็ได้ผ่านการรับรองจากทาง IOD เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีเพียงแค่41บริษัทเท่านั้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ได้ผ่านการจะผ่านการรับรองจาก IOD ในครั้งนี้ดิฉันในนามตัวแทนของส
สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยขอกล่าวชื่นชมท่านคณะกรรมการและท่านผู้บริหารทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะและในโอกาสนี้ก็เช่นเดียวกันดิฉันใคร่ขอเรียนถามท่านประธานนะคะว่าทางบริษัทเราจะมีแผนนโยบายอย่างไรในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่เป็นแผนเป็นรูปธรรมขอให้ช่วยอธิบายในแผนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะก็ต้องขอเรียนว่าที่ผ่านมานะฮะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการก็เข้าใจนะครับว่าเราควรจะเดินยังไงและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้บริหารที่อยู่ในสนามนี่นะครับที่นั่งอยู่ต่อหน้าท่านเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยเข้าใจอย่างดีว่าสังคมของเราเนี่ยควรจะเดินหน้าต่อไปโดยพยายามให้มีเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยน้อยที่สุดมันต้องเริ่มมาจากตัวเราด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะอย่าไปหวังสังคมอย่างเดียวแต่ว่าทุกยูนิตของธุรกิจเนี่ยต้องมีวัฒนธรรมอันนี้อยู่ซึ่งอันนี้มันต้องใช้เวลาในการปลูกฝังเพราะว่าคอร์รัปชันนี่มันคงไม่สามารถขจัดไปได้หมดแต่เราจะเดินหน้าต่อนะครับที่น่าชมเชยก็คือว่าคณะผู้บริหารของเราเนี่ยได้เอาหลักการอันนี้เนี่ยนะฮะไปถ่ายทอดต่อนะฮะแต่ระดับฉะนั้นจึงเชื่อว่าความหวังนะฮะที่เราจะลดคอร์รัปชันในสังคมของเราเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นครับนะครับครับเชิญท่านผู้ถือหุ้นที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับเมื่อกี้เห็นยกมือเชิญเลยครับคุณช่วยเอาไมโครโฟนให้ท่านได้ไหมครับที่ยืนอยู่นั้นนี่ตรงนั้นนะครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านประธานค่ะเมื่อกี้มาช้านิดนึงตอนที่ท่านประธานแนะนำนะคะแนะนำกรรมการบนเวทีนะคะก็มาไม่ทันBTMU นี่เป็นตัวย่อของอะไรคะ BTMU เป็นตัวย่อของอะไรใช่ไหมครับ Bank of Tokyo Mitsubishi UFJ หรือ UFJ แสดงว่าณวันนี้ก็คือแบงก์มิตซูนี่มาร่วมกับเราแล้วใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าร่วมโดยถูกต้องคือเป็นตัวเป็นตนแล้วไม่ใช่ข่าวลือเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวฝรั่งมาเดี๋ยวญี่ปุ่นมาอย่างนั้นไหมคะเป็นความจริงแล้วครับขณะนี้ทางฝ่ายญี่ปุ่นก็มานั่งอยู่บนเวทีแล้วใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่ายืนยันแล้วเพราะว่าในเมื่อเขาก็มีการแถลงการทำงานอย่างไรก็ตามก็ขอชื่นชมนะคะที่แบงก์กรุงศรีได้ทำสำเร็จในระดับหนึ่งก็คาดหวังว่าชื่อกรุงศรีก็ยังคงเป็นชื่อนี้คือยืนยันอย่างที่หลายปีที่ผ่านมาอยากให้คงชื่อนี้ไว้นะคะคือยังไงก็อยากให้รักษาชื่อของไทยแบงก์ของไทยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมาร่วมอะไรยังกับเรายังไงก็อย่าได้ลบใบจากสังคมขอบคุณค่ะครับอันนี้ผมขอเรียนยืนยันว่าระหว่างที่BTMU เสนอตัวเข้ามาในกรุงศรีนะฮะประเด็นเรื่องชื่อเนี่ยเป็นประเด็นที่เราคุยกันมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ BTMU ที่เขาจะรักษาชื่อนี้ไว้เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะชื่ออย่างเดียวเขาเอาไปเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยของสยามนะครับเมื่อเร็ววันนี้ผู้บริหารระดับสูงเข้ามานอกจากเข้ามาเยี่ยมชมองค์กรของเราแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขาขอก็คือว่าเขาขอไปที่อยุธยาเลยนะครับซึ่งอันนี้แสดงว่าเขาเนี่ยนะฮะมีความเคารพในถิ่นกำเนิดของธนาคารซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีนั้นผมขอยืนยันว่าเราจะรักษาชื่อนี้ไว้นะครับแต่ว่าเป็นชื่อที่เป็นบริษัทย่อยของ MUFG ซึ่งใหญ่ระดับโลกนะครับแล้วชื่อนี้ผมเชื่อว่าใช้MUFG เป็นบันไดเนี่ยโลกจะรู้จักคำว่ากรุงศรีมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับขอบคุณครับครับมีท่านผู้ถือหุ้นท่านอื่นไหมครับที่จะมีคำถามเชิญครับเชิญท่านอยู่ด้านหลังนั่นสวัสดีครับจะเรียนถามไหมครับว่าถ้าตอนนี้มีการควบรวมจริงๆเนี่ยBTMU เองเนี่ยBTMU เองเนี่ยสถานะของพนักงานธนาคารนี้จะเป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับก็จะมีการผสมผสานกันนะครับตอนควบรวมซึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จก็คงใช้เวลาประมาณ1 ปีครับจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ
แต่คือว่าลูกค้าที่มีผลิตภัณฑ์เงินฝากกับทาง BTMU นี้ก็คือจะโอนเป็นของเราหมดด้วยใช่ไหมฮะความหมายใช่ครับ The question is after the integration a customer of BTU Bangkok branch will move over to กรุงศรี Bank is that correct Okay สวัสดีครับขอตบมือให้กับคุณนิเก่งนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับผมทำงานที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา3 เดือนอยากพูดภาษาไทยเรียนภาษาไทยอยู่แต่ภาษาไทยยากพูดภาษาอังกฤษครับขอบคุณครับ Okay about the customers of the BTMU Bangkok branch they are all transferred to a new currency which are going to integrate the operations of a BTM Bangkok. As a result, I believe the client base of a new currency after integration will be further enhanced and the loan portfolio will be proportionally well balanced. ค่ะก็ลูกค้าที่อยู่ในแบงก์โตเกียวมิตซูบิชิสาขากรุงเทพปัจจุบันนะคะหลังจากการควบรวมก็จะโอนมาที่ธนาคารกรุงศรีทั้งหมดซึ่งแกเชื่อว่าจะทำให้พอร์ตโฟลิโอมิกซ์ของเราเนี่ยก็คือจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะแล้วก็จะมีฐานลูกค้าที่มากขึ้นนะคะโอเคพอเข้าใจแล้วทีนี้ต่อไปเรื่องของการเติบโตของรายได้ค่าบริการทีนี้จะเรียนถามว่ากลับมาเรื่องเงินฝากก่อนเรื่องคาซ่าเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ข้างนอกไม่ได้ยินดูเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยคุณบอกว่าคุณสามารถควบคุมการบริหารจัดการเรื่องต้นทุนได้แต่เพราะเหตุใดทำไมการทำรายการระหว่าง โทษครับการทำรายการระหว่างเอาเงินจากบัญชีออมทรัพย์ไปบัญชีกระแสรายวันยังคงปรับราคาขึ้นทั้งที่จะบอกเลยว่าธนาคารคุณเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนตรงนี้เนี่ยแพงกว่าธนาคารอื่นในรูปการใช้งานแล้วก็ในรูปของเงื่อนไขในเรื่องของตัวระบบการทำงานคือผมแน่ใจหลักเกณฑ์แบบว่าผมไม่เคยใช้อยู่นะเมื่อถามบอกว่าการโอนเงินจากออมทรัพย์ไปกระแสรายวันตามหนังสือยินยอมเนี่ยนะฮะคือเมื่อจะทำได้ต่อเมื่อ1เงินในบัญชีกระแสวันไม่พอเรื่องเงินจากออมทรัพย์เข้ากระแสถูกไหมฮะผมเข้าใจอย่างนี้ถูกนะฮะกับกรณีที่2เมื่อมีเงินคงค่า100 บาทในสิ้นวันเมื่อสิ้นวันจะโอนเงินเข้ากระแสรายวันส่วนที่เกินจากตรงนั้นและเก็บค่าธรรมเนียมในบัญชีกระแสรายวันปัจจุบันเก็บที่20 บาทต่อรายการเดิมจะเก็บมา15 บาทคำถามก็คือว่าเพราะเหตุใดถ้าคุณบอกว่าคุณควบคุมต้นทุนได้เหตุใดทำไมค่าธรรมเนียมจึงยังคงสูงขึ้นอยู่ช่วยชี้แจงด้วยครับ I think I will ask the detailed answer from my head of distribution about that one. But our cost of fund is still high compared to the peers, and in order for us to be competitive, we do need to manage our cost of fund lower and competitive enough to compete with our Thai banks. To the specific question, I may ask Kun Ponganan to answer that one. คำตอบที่ท่านผู้ถือหุ้นถามเดี๋ยวจะขอให้คุณพงษ์อนันต์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่คณะบริหารด้านเครือข่ายสาขาเป็นผู้ตอบนะคะครับผมพงษ์อนันต์นะครับขออนุญาตตอบคำถามที่ถามสักครู่นะครับขอแยกเป็น2ประเด็นนะครับกรณีที่ต้นทุนเงินฝากที่ต่ำนะครับกับค่าธรรมเนียมที่เราจัดเก็บนะครับเพราะทั้ง2เรื่องเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับในเรื่องของต้นทุนเงินฝากที่ต่ำเนี่ยตัวบัญชีคาซ่านะครับหรือบัญชีกระแสรายวันหรือออมทรัพย์เนี่ยเป็นบัญชีเงินฝากที่มีดอกเบี้ยที่ต่ำเมื่อเทียบกับเงินฝากประจำนะครับเพราะฉะนั้นการที่ธนาคารมีฐานเงินฝากที่เป็นบัญชีคาซ่าหรือกระแสรายวันออมทรัพย์ที่มากเนี่ยแสดงว่าต้นทุนเงินฝากเราจะต่ำลงนะครับในการดำเนินการส่วนค่าธรรมเนียมที่จัดเก็บเนี่ยผมต้องขออนุญาตเรียนว่าอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับต้นทุนเงินฝากนะครับเป็นรายได้จากค่าธรรมเนียมที่ธนาคารเนี่ยทำนะครับธุรกรรมเหล่านั้นให้เกิดขึ้นคราวนี้ถามว่าราคาของเราถ้าเปรียบเทียบกับธนาคารอื่นจะสูงหรือต่ำกว่าเนี่ยผมว่าอันนี้แล้วแต่นโยบายของแต่ละธนาคารนะครับ
ขอบคุณครับจากคำตอบเมื่อครู่นี้นโยบายของแต่ละธนาคารถามว่าใช้หลักเกณฑ์อะไรเป็นตัวกำหนดค่าธรรมเนียมส่วนที่ว่าขึ้นมาเพราะมองว่ายังแพงกว่าธนาคารอื่นอยู่ดีการนี้ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่กล่าวในที่นี้ดีกว่านะครับเพราะว่าต้นทุนดำเนินการของธนาคารย่อมต่างกันนะครับคราวนี้วิธีการในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยในปกติเนี่ยแน่นอนมันต้องมีต้นทุนนะครับตัวอย่างเช่นนะครับกรณีการรับจ่ายบิลเพย์เมนต์ผมขออนุญาตพูดถึงต้นทุนตัวอื่นที่เห็นภาพได้ชัดดีกว่านะครับต้นทุนการรับจ่ายบิลเพย์เมนต์อย่างเช่นค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตเนี่ยหรือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราก็จะคำนวณจากเวลาของพนักงานส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้ไปนะครับแล้วก็ต้นทุนของพนักงานแล้วก็สาขาแล้วก็ธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในการที่จะทำเรื่องของราคานะครับส่วนในกรณีที่เรื่องของตัวที่เรียนว่าทำไมเราถึงสูงกว่าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าต้นทุนของธนาคารย่อมต่างกันนะครับขอบคุณครับถ้าทีนี้ถ้าบอกว่าต้นทุนมันต่างกันจริงเนี่ยแนวโน้มค่าธรรมเนียมสูตรนี้จะสูงขึ้นหรือไม่เพราะว่าคือบอกว่าในบัญชีกลุ่มนี้มีตัวเลือกได้มากกว่าอย่างที่คุณกล่าวมาโทษนะครับขอคำถามอีกทีครับหมายความว่าที่คืออย่างนี้ขออนุญาตนะครับผมว่าประเด็นนี้เนี่ยเราไปตอนวาระที่8เองครับวาระอื่นเพราะว่ายังมีวาระอื่นที่เราอยากต้องการที่จะครอบคลุมภายในเงื่อนเวลาที่เหมาะสมนะครับฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดท่านมีประเด็นที่อยากจะซักถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติงานของเราเนี่ยผมว่าเดี๋ยวรอเป็นวาระสุดท้ายแล้วถ้าเผื่อมีผู้ถือหุ้นท่านอื่นอยากจะกลับก่อนก็จะได้อยู่ในวาระสำคัญนี้หมดไปให้เสร็จสิ้นไปก่อนนะครับแต่ว่าประเด็นที่ท่านถามเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบคำถามให้วาระสุดท้ายนะครับขออนุญาตนะครับก็จะได้ไปวาระสำคัญก่อนนะครับเพราะไม่งั้นมันจะยืดเยื้อไปผมขออนุญาตนะครับครับท่านผู้ถือหุ้นมีประเด็นอื่นไหมครับในวาระนี้ครับถ้าไม่มีเลขาเชิญครับเนื่องจากวาระนี้เป็นวาระเพื่อทราบนะคะจึงไม่มีการลงมติค่ะ